ปลาแบบนี้ลูกครับครับไหนมีไหมมีปลาล่ะปลาดูสิงโตน้ำก็มีสารพัดสุกเด็ดป้าไปเดินป้าเด็กๆมันมาแล้ว อันนี้ลูกมันไม่ได้ทำอะไรหรอกวางล้มอะไรอ่ะแมลงอะไรหนอนสัตว์แมลงเหรอใช่ไม่ค่อยรู้ดูอ่ะนี่คืออะไรป้ายอะไรอะไรคะเคยป่ะเคยเล่นตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นอ่ะว่ายน้ำที่อยู่ตรงนู้นอ่ะพูดกลับก่อนนะโมนูอยากกลับแล้วอ่ะป่ะThere are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow?